สวัสดีนะครับสวัสดีพี่เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ได้ลองทำสายการ์ดยากินะครับตลับเมตรนะครับสำหรับค้นหาสัญญาณนะครับหรือว่า ARDF นะครับหาสัญญาณ FOX นั่นเองนะครับเป็นสายการ์ดยากิ3อิเลเมนต์นะครับทำด้วยตลับเมตรนะครับเหลือใช้นะครับเหลือใช้อันนี้กำลังทดสอบนะครับระบบ WOC อยู่นะครับระบบ FOX นะครับใช้สำหรับซ้อมนะครับฝึกซ้อมADRF นะครับมาไม่เอ่ยมาตัวนี้นะครับจะเป็นตัวส่งสัญญาณนะครับและตัวนี้จะเป็นตัวรับที่ต่อกับสายการ์ดยากิตัวนี้อยู่นะครับลองหาวิธีทำดูได้นะครับสำหรับสายการ์ดยากินะครับแล้วก็ในส่วนของระบบ FOX นะครับสำหรับตัว FOX นะครับสามารถลองหาวิธีดูได้ว่าทำยังไงนะครับแล้วก็เปิดไฟล์เสียงจากใน YouTube ดูเอาก็ได้นะครับนี่แล้วก็เปิด WOC นะครับเปิด WOC ให้มีเสียงเข้าแล้วส่งออกเองนะครับตั้งกำลังส่งต่ำๆนะครับตัวที่เป็นตัวส่งนะครับนี่ผมถอดสายอากาศเลยนะครับเนี่ยผมถอดสายอากาศเลยส่งกำลังส่งต่ำที่สุดนะครับเพื่อที่จะให้ทดสอบนะครับว่าเราหาจุดเจอจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ตัววิทยุเครื่องรับนะครับจะต้องทำให้รับสัญญาณนะครับได้ยากที่สุดนะครับจริงๆแล้วที่สายการนี้ควรจะมีระบบ Atten นะครับเดี๋ยวจะทำในต่อไปนะครับอันนี้ยังไม่ได้ซื้อในส่วนของกล่องแล้วก็ตัวต้านทานนะครับ Atten มาทำเนาะดูเซตนี้ไปก่อนนะครับดูเซตนี้ไปก่อนเดี๋ยวพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวก็เอาตัว FOX นะครับไปซ่อนอาจจะซ่อนในป่าในสวนในป่ายางนะครับแล้วแต่นะครับแล้วเราก็วิ่งหาไม่ใช่ว่าเราเป็นคนซ่อนแล้วเราก็เป็นคนหานะมันก็ไม่ได้เนาะเราก็อาจจะต้องให้คนอื่นไปซ่อนนะครับแล้วเราก็ตามหานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมีคำถามสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับฝาก Subscribe ติดตามด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจและช่อง YouTube Radio บ่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับตัวอย่างนะครับระบบในส่วนของภาครับภาคส่งนะครับ ARDF นะครับที่จะมีแข่งนะครับหรือว่าระบบค้นหาสัญญาณนะครับ FOX นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ให้ดูนะครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณ Hamtech ที่ส่งวิทยุมาให้ใช้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับนัด Radio บ่อยๆครับ